นิทานไทยบ้าน ตอนวันที่คำพูดหักหลังผม คืนวันงานบุญประจำปี จู่ๆไฟทั้งหมู่บ้านก็ดับพร้อมกัน มืดสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหมาหอนท้ายซอย แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากลำโพงเวทีงานวัด เงินกองกลางหมู่บ้านหายไป300,000 ไฟสปอตไลท์สำรองติดพรึบ ส่องไปที่หน้าไอ้ทศ เด็กหนุ่มวัย20 ปลายๆ คนที่ชอบพูดว่า ผมไม่ได้เก่งนะครับ แค่คิดเร็วกว่าคนอื่น ในมือเขายังถือไมค์เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งประกาศบนเวทีว่า ปีนี้เขาจะสมัครเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เสียงซุบซิบเริ่มดัง แม่ค้าหน้าวัดหยุดตักแกง เด็กๆหยุดปาโป่ง กลองยาวเงียบกริบ ผู้ใหญ่บ้านพูดช้าๆ ก่อนเงินหายมีคนสุดท้ายที่ถือกุญแจตู้บริจาค ไฟส่องชัดขึ้น กุญแจดอกนั้นอยู่ในกระเป๋าเสื้อไอ้ทศ คนทั้งงานหันมามองเขาเหมือนพร้อมจะตัดสินทันที แต่มีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา เดี๋ยวก่อน ลุงเพียรชายวัย60 กว่า พูดช้าทำช้า แต่ไม่เคยตัดสินใครเร็ว ลุงเพียรมองไอ้ทศนิ่งๆ แล้วพูดแค่ประโยคเดียว บางคนคิดเร็ว แต่โลกมันไม่ได้หมุนตามความเร็วของเขา ไฟยังส่องอยู่ คนทั้งงานยังจ้องอยู่ และไอ้ทศเพิ่งรู้ว่าคืนนี้ ชื่อเสียงที่เขาปั้มมาทั้งปีกำลังจะพังในคืนเดียว ไฟสปอตไลท์ยังส่องหน้าไอ้ทศ เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลจากขมับลงมาข้างแก้ม ไม้ในมือเขาเย็นเฉียบ แต่เสียงซุบซิบรอบตัวร้อนเหมือนเตาถ่านร้านหมูกระทะ คนทั้งงานบุญยืนเป็นวงกลมล้อมเขาไว้ แม่ค้ายังถือทัพพีค้าง เด็กคนหนึ่งยังถือปืนจุกน้ำอัดลม แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดพัด ไอ้ทศพูดด้วยอาการตื่นเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน คือผมถือกุญแจจริง แต่ไม่ได้แปลว่าผมเอาเงินนะครับ มันต้องมีเหตุผลสิครับ ทุกอย่างต้องมีเหตุผล คำว่าเหตุผลหล่นลงพื้นเหมือนเหรียญบาท ไม่มีใครก้มเก็บ ผู้ใหญ่บ้านยืนกอดอก สีหน้าเรียบ แต่สายตาหนัก เสียงผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้น ก่อนงานเริ่ม ใครถือกุญแจ ไอ้ทศรีบตอบทันที ผมครับ แต่ผมแค่จะตรวจความเรียบร้อย ผมอาสาเอง เพราะผมคิดว่าผมจัดการได้ดีกว่าใครๆนิดหน่อยคำว่าดีกว่าใครๆลอยไปกระแทกหูชาวบ้านเหมือนหนังสติ๊กป้าสายที่ขายขนมครกกระซิบกับป้าข้างๆนั่นไงวันก่อนยังพูดอยู่เลยว่าถ้าเขาบริหารหมู่บ้านจะรวยกว่านี้ไอ้ทศเกลือนน้ำลายเขาเริ่มอธิบายเร็วขึ้นยาวขึ้นวกขึ้นคือผมไม่ได้จะว่าใครนะครับ แต่ระบบเก่าๆมันช้าไปนิดหนึ่ง ผมแค่จะช่วยพัฒนา ผมไม่ได้จะเอาเงินไปไหน ผมไม่มีเหตุผลจะเอาเงินนะครับ คือผมยิ่งเขาพูด วงกลมรอบตัวเขายิ่งแน่นขึ้น ลุงเพียรยังยืนอยู่ที่เดิม มือไพล่หลัง แววตาเหมือนคนดูฝนตั้งเขา เสียงลุงเพียรช้า นุ่ม ทศ เองหายใจทันคำพูดตัวเองไหม ไอ้ทศชะงักเหมือนรถเครื่องที่เร่งคันเร่งค้าง ความเงียบแทรกตัวเข้ามาครั้งแรกตั้งแต่ไฟดับ ลุงเพียรเดินช้าๆเข้ามาใกล้ ก้มมองกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายที่มีกุญแจทองเหลืองโผล่พ้นขอบผ้า แสงไฟสะท้อนปลายกุญแจเหมือนตั้งใจประชด และกล่าวอย่างใจเย็น เองรู้ไหมคนที่คิดว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้มักลืมว่าบางอย่างมันควบคุมเขาอยู่ ไอ้ทศยืนแข็งเขาไม่เถียงไม่ใช่เพราะหมดคำพูดแต่เพราะเริ่มรู้สึกบางอย่างเขาไม่ได้กลัวติดคุกเขากลัวสายตาของคนที่เคยปรบมือให้เขาตอนเขาขึ้นเวทีพูดเก่งๆตอนเขาบอกว่าจะทำให้หมู่บ้านทันสมัยคืนนี้ไม่มีใครปรบมือผู้ใหญ่บ้านหันไปสั่งลูกบ้านให้ไปตรวจตู้บริจาคอีกครั้งคนเริ่มแตกวงแต่เสียงซุบซิบไม่แตกตามไอ้ทศยังยืนอยู่ที่เดิมเหมือนเวทียังไม่ยอมปล่อยเขาลงผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
ประโยคนี้ไม่ได้พูดกับใคร พูดกับตัวเอง ลุงเพียรมองเขาไม่ดุไม่ปลอบ แค่ยืนอยู่ และบางครั้งการไม่พูดอะไร กลับทำให้คนได้ยินเสียงตัวเองชัดที่สุด ลมเริ่มพัดอีกครั้งธงราวงานวัดปลิวเบาๆเสียงกลองยาวซ้อมใหม่เบาๆจากหลังเวทีงานบุญยังต้องเดินต่อ แต่ชื่อของไอ้ทศกำลังเดินถอยหลัง และนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาไม่ได้คิดคำตอบได้เร็วอย่างเคย หลังจากคนเริ่มแยกย้าย งานบุญค่อยๆกลับมามีเสียงอีกครั้ง แต่เสียงหัวเราะครั้งนี้ไม่ได้หัวเราะกับการปาโป่ง หัวเราะกับชื่อ ไอ้ทศเขาเดินลงจากเวทีก้าวเร็วเหมือนคนจะหนีฝนทั้งที่ฝนยังไม่ตก ไอ้ทศพึมพำขึ้นเร็วๆโอเคตั้งสติมันต้องมีคำอธิบาย มันต้องมีช่องโหว่ของสถานการณ์นี้ทุกอย่างมันเป็นตรรกะเขาหยุดใต้ต้นโพข้างศาลาวัดหยิบมือถือขึ้นมานิ้วเลื่อนจอเร็วเหมือนกำลังแข่งกับเวลาในกลุ่มไลน์คนบ้านเหนือรักกันมีข้อความเด้งรัวๆใครเห็นอะไรบ้างกุญแจอยู่กับใครนะอาสาเองนี่นาทุกประโยคเหมือนตะปูเล็กๆไม่ได้เจ็บทันทีแต่ค่อยๆฝังไอ้ทศสูดหายใจลึกแล้วตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาถนัดที่สุดเขาไลฟ์สดไอ้ทศพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจเกินครึ่งสวัสดีครับทุกคนผมขอชี้แจงแบบโปร่งใสนะครับเพราะผมเป็นคนตรงๆคือเรื่องกุญแจผมถือจริงแต่ผมไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปและผมเชื่อว่าการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานมันไม่แฟร์คำว่าไม่แฟร์ยังไม่ทันจบดีด้านหลังเขาลุงเพียรเดินผ่านช้าๆในมือถือตะเกียงเจ้าพายุแสงตะเกียงส้มอ่อนๆตัดกับแสงจอมือถือขาวจ้าลุงเพียรกล่าวขึ้นเรียบๆถ้าเองไม่ผิดเองจะรีบอธิบายให้ใครฟังไอ้ทศสะดุ้มกล้องไลฟ์สั่นวูบคอมเมนต์ขึ้นทันทีใครพูดเมื่อกี้เสียงลุงเพียรใช่ไหมไอ้ทศเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมน้ำยิ่งตีแขนแรงน้ำยิ่งกระเพื่อมเขาเปลี่ยนแผนทันทีโอเคถ้าจะเอาหลักฐานผมจะหาหลักฐานเองผมจะพิสูจน์ว่าเงินไม่ได้หายเพราะผมเขาปิดไลฟ์แล้วเดินตรงไปที่ตู้บริจาคหลังเวทีตู้ไม้สักเก่ามีรอยขีดข่วนเล็กๆตรงขอบไอ้ทศก้มลงดูใกล้ๆเอามือแตะเอาหน้าเข้าไปใกล้คนที่ไม่เคยซ่อมอะไรด้วยตัวเองกำลังทำหน้าตาเหมือนนักสืบมืออาชีพเขาชี้ไปที่รอยไม้นี่ไงรอยงัดเห็นไหมรอยงัดเสียงผู้ใหญ่บ้านดังมาจากด้านหลังรอยนั้นช่างทำตู้เขาเจาะไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเงียบลมพัดแรงขึ้นนิดหนึ่งธงราวสะบัดดังแกรกไอ้ทศเริ่มพูดช้าลงครั้งแรกตั้งแต่เกิดเรื่องอ๋อครับผมก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันแต่เหงื่อที่หน้าผากบอกอีกอย่างชาวบ้านเริ่มมองเขาไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่ด้วยความเอ็นดูปนระอาเด็กคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนพี่ทศเหมือนเวลาครูเรียกตอบแล้วตอบผิดคำพูดนั้นไม่ได้ดังแต่ดังกว่าเสียงกลองยาวลุงเพียรเดินเข้ามาอีกครั้งคราวนี้ไม่พูดเรื่องกุญแจไม่พูดเรื่องเงินเขาหยุดยืนข้างๆไอ้ทศมองงานบุญที่ยังดำเนินต่อร้านขนมครกกลับมาตักแป้งเด็กๆกลับมาปาโป่งเสียงหัวเราะเริ่มคืนลุงเพียรกล่าวเบาแต่ชัดเองอยากเป็นผู้นำเพราะอยากให้หมู่บ้านดีขึ้นหรือเพราะอยากให้คนเห็นว่าเองเก่งคำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบทันทีไอ้ทศอ้าปากแต่ไม่มีคำไหนออกมาเร็วเหมือนเคยเขามองมือของตัวเองมือที่เมื่อครู่ยังถือไม้อย่างมั่นใจตอนนี้สั่นเล็กๆบางทีสิ่งที่เขากลัวไม่ใช่การถูกกล่าวหาแต่คือเห็นตัวเองในสายตาที่ไม่มีเสียงปรบมือผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าจะตรวจสอบยอดเงินใหม่ทั้งหมดในวันรุ่งขึ้นให้ทุกคนกลับบ้านก่อนงานบุญยังคงมีไฟแต่ไอ้ทศรู้สึกเหมือนไฟในอกตัวเองหรี่ลงเขาเดินผ่านร้านขนมครกป้าสายยื่นขนมให้ชิ้นหนึ่งกินก่อนลูกเดี๋ยวค่อยคิดไอ้ทศรับมากัดคำเล็กๆหวานร้อนและเงียบคืนนี้เขายังไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนแต่เขารู้แล้วว่าคำพูดที่เคยพาเขาขึ้นเวทีวันนี้พาเขาลงมาด้วยเหมือนกันและเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มสงสัยว่าบางทีความเร็วของเขาอาจไม่ได้พาเขาไปข้างหน้าเสมอไป
แสงเช้าส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าลายแดดพาดพื้นบ้านเป็นเส้นเฉียงยาวไอ้ทศนั่งอยู่บนพื้นข้างตัวคือสมุดจดเล่มหนาเปิดหน้ากระดาษเต็มไปด้วยลูกศรวงกลมคำว่าแรงจูงใจเขียนตัวโตเขาไม่ได้หลับทั้งคืนโอเคใครได้ประโยชน์จากเงินหายคนที่ต้องการทำลายภาพลักษณ์ผมหรือคนที่ต้องการเงินสดด่วนต้องวิเคราะห์แบบเป็นระบบเขาวาดลูกศรโยงชื่อคนไปมาจนหน้ากระดาษดูเหมือนใยแมงมุมแต่เขาไม่ได้สังเกตว่าชื่อของตัวเองอยู่ตรงกลางใหญ่นั้นไอ้ทศเดินไปตลาดถามทุกคนเร็วกว่าเสียงพัดลมหมุนเมื่อคืนป้ากลับกี่โมงครับเห็นใครเดินหลังเวทีไหมลุงอยู่ใกล้ตู้ไหมใครถือถุงอะไรแปลกๆหรือเปล่าป้าสายกำลังพลิกขนมครกตอบช้าๆใจเย็นลูกคำถามมันเร็วกว่าคำตอบเขายิ้มแห้งแล้วเดินต่อยิ่งเขารีบถามคนยิ่งตอบสั้นลงจากคำตอบยาวๆเหลือแค่ไม่รู้ไม่เห็นจำไม่ได้เหมือนหมู่บ้านกำลังปิดประตูใส่ความเร็วของเขาใต้ต้นโพเดิมลุงเพียรกำลังกวาดใบไม้กวาดช้าเป็นจังหวะสม่ำเสมอฟืดพักฟืดเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้คิดคำพูดล่วงหน้าลุงพูดขึ้นเบาๆเองเคยกวาดใบไม้ไหมไอ้ทศงงก็ไม่ค่อยครับลุงยื่นไม้กวาดให้ไอ้ทศก้มกวาดเร็วใบไม้กระจายกว่าเดิมลุงเพียรไม่ว่าอะไรแค่กวาดของตัวเองต่อช้าแต่ใบไม้รวมเป็นกองไอ้ทศเริ่มกวาดช้าลงพยายามตามจังหวะฟืดพักฟืดเป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้คิดคำพูดล่วงหน้าลุงพูดขึ้นเบาๆเองบางเรื่องถ้าเองกวาดแรงเกินมันจะฟุ้งแล้วเองจะมองไม่เห็นอะไรเลยไม่มีคำว่าอย่ารีบไม่มีคำว่าต้องอดทนแต่ไอ้ทศมองกองใบไม้แล้วเงียบบ่ายวันนั้นผลตรวจยอดเงินออกมาเงินไม่ได้หาย300,000มันขาดไปแค่30,000เสียงชาวบ้านซุบซิบเปลี่ยนทิศทันทีอ้าวงั้นอาจจะนับผิดอาจจะมีคนหยิบไปก่อนแล้วลืมแจ้งอาจจะยังอยู่ที่ไหนสักที่ไอ้ทศยืนฟังใจเขาไม่ได้โล่งเพราะตอนนี้ปัญหาไม่ใช่จำนวนเงินแต่เป็นภาพที่คนเห็นเขาเมื่อคืนเขาเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังล้อเลียนทำท่าถือไมค์แล้วพูดเร็วๆผมคิดเร็วกว่าใครครับเสียงหัวเราะดังไอ้ทศยิ้มฝืนแต่ตาเขาไม่ยิ้มความเร็วที่เคยทำให้เขาดูเก่งตอนนี้ทำให้เขาดูตลกเย็นวันนั้นไอ้ทศไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้โพสต์ชี้แจงเขาเดินไปช่วยจัดโต๊ะงานวัดเงียบๆยกเก้าอี้เช็ดโต๊ะเก็บขยะไม่มีใครสั่งป้าสายมองเห็นแต่ไม่ได้พูดอะไรเด็กคนหนึ่งถามเขาว่าพี่ไม่พูดแล้วเหรอไอ้ทศหยุดคิดนิดหนึ่งแล้วยิ้มบางๆวันนี้พี่ลองฟังก่อนคำตอบนั้นไม่ได้ดังแต่ลึกกว่าเสียงเมื่อคืนแสงไฟงานวัดกลับมาติดครบธงราวสะบัดรับลมเย็นกลิ่นปลาหมึกย่างลอยปะปนกับกลิ่นธูปแต่คืนนี้ไม่มีสปอตไลท์ส่องหน้าไอ้ทศเขานั่งอยู่หลังเวทีกำลังเรียงสมุดบัญชีที่ผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยตรวจหน้ากระดาษมีรอยลบหลายจุดตัวเลขบางตัวเขียนทับไอ้ทศค่อยๆไล่นิ้วตามบรรทัดช้ากว่าที่เขาเคยทำทุกอย่างแล้วเขาหยุดยอดหนึ่งถูกลงซ้ำไม่ใช่30,000ที่หายแต่เป็นการบันทึกซ้ำ2 ครั้งเขาพลิกหน้าตรวจอีกทีใช่เป็นความผิดพลาดทางบัญชีเงินไม่ได้หายแค่ตัวเลขเดินผิดทางไอ้ทศนั่งนิ่งนี่คือโอกาสถ้าเขารีบประกาศตอนนี้เขาจะกลายเป็นคนกู้สถานการณ์คนฉลาดที่จับผิดได้ภาพเมื่อคืนอาจถูกลบเขายืนขึ้นถือสมุดแน่นเดินเร็วไปทางเวทีแล้วหยุด
เพราะเห็นภาพหนึ่งก่อนผู้ใหญ่บ้านกำลังคุยกับลุงเพียรเสียงผู้ใหญ่บ้านเครียดเล็กน้อยถ้าประกาศว่าบันทึกผิดคนจะคิดว่าผมสะเพร่าลุงเพียรกล่าวนิ่งถ้าไม่ประกาศคนจะคิดว่าเงินหายจริงความเงียบแทรกกลางประโยคไอ้ทศนั่งฟังใจเต้นเร็วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเขาแล้วถ้าเขารีบพูดเขาอาจดูดีแต่ผู้ใหญ่บ้านจะเสียหน้าถ้าเขาเงียบเรื่องอาจบิดเบี้ยวเขาก้มมองสมุดในมือครั้งนี้ไม่มีลูกศรไม่มีแผนวิเคราะห์มีแค่ตัวเลขตรงหน้าเขาหายใจลึกแล้วเดินเข้าไปไม่เร็วไม่รีบไอ้ทศกล่าวนำเสียงเรียบกว่าที่เคยผู้ใหญ่ครับผมตรวจเจออะไรบางอย่างผู้ใหญ่บ้านหันมาไอ้ทศยื่นสมุดให้ชี้บรรทัดนั้นยอดนี้ถูกลง2 ครั้งครับเงินไม่ได้หายแค่บันทึกซ้ำเงียบเสียงดนตรีจากหน้าเวทีดังแผ่วๆผู้ใหญ่บ้านอ่านซ้ำอีกครั้งสีหน้าคลายก่อนเอ่ยเอ็งแน่ใจไหมไอ้ทศพยักหน้าครับผมตรวจ3 รอบแล้วลุงเพียรมองเขาสายตาเหมือนคนเห็นเด็กหัดเดินก้าวแรกเอ็งตรวจช้าลงไอ้ทศยิ้มบางๆครับผมกลัวพลาดผู้ใหญ่บ้านขึ้นเวทีกล่าวผ่านไมค์ขอแจ้งทุกคนเงินไม่ได้หายเกิดจากการบันทึกซ้ำต้องขอบคุณทศที่ช่วยตรวจพบเสียงฮือฮาดังขึ้นไม่ใช่เสียงซุบซิบแบบเมื่อคืนเป็นเสียงโล่งใจเด็กที่เคยล้อหันมามองเขาใหม่ป้าสายิ้มไอ้ทศไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้ขอใหม่เขายืนอยู่ข้างล่างเงียบๆเสียงปรบมือดังขึ้นประปรายแล้วค่อยๆดังขึ้นแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เงยหน้ารับเสียงนั้นทันทีเขามองมือของตัวเองก่อนมือที่เมื่อวานสั่นวันนี้นิ่งกว่าเดิมคืนสุดท้ายของงานบุญไฟเวทีสว่างเต็มที่เสียงกลองยาวดังสนั่นเด็กๆวิ่งถือสายไหมสีชมพูไม่มีใครพูดถึงเงินหายอีกแล้วแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปไอ้ทศไม่ได้ยืนหน้าเวทีเขาอยู่ข้างหลังกำลังช่วยจัดสายไมค์ให้เด็กนักร้องรุ่นเล็กพี่ทศหนูตื่นเต้นเสียงไอ้ทศเอ่ยนุ่มกว่าที่เคยหายใจลึกๆก่อนแล้วค่อยร้องไม่ต้องรีบเขาพูดประโยคนั้นแล้วหยุดนิดหนึ่งเหมือนเพิ่งได้ยินคำของตัวเองระหว่างพักการแสดงผู้ใหญ่บ้านเดินมาหาปีหน้าถ้าเองยังอยากช่วยงานหมู่บ้านก็มาช่วยได้ไม่มีคำว่าตำแหน่งไม่มีคำว่าผู้ช่วยแค่คำว่าช่วยไอ้ทศพยักหน้าครับสั้นแต่ไม่รีบหลังงานเลิกคนเริ่มทยอยกลับบ้านลมเย็นพัดผ่านลานวัดโล่งๆเศษกระดาษโปรยปลิวตามพื้นไอ้ทศนั่งอยู่คนเดียวมองเวทีที่ตอนนี้ปิดไฟแล้วเมื่อ3 วันก่อนเขาอยากยืนตรงกลางนั้นให้คนมองให้คนฟังให้คนยอมรับคืนนี้เขานั่งมองมันเงียบๆลุงเพียรเดินมานั่งข้างๆไม่ได้พูดทันทีทั้งคู่มองเวทีว่างเอ็งรู้ไหมทำไมคนถึงฝั่งข้าไอ้ทศสายหน้าเพราะลุงพูดช้าเหรอลุงหัวเราะเบาๆไม่ใช่เพราะข้าฟังเขาก่อนเงียบไอ้ทศพยักหน้าเล็กๆเขาไม่ได้โต้ไม่ได้แย่งไม่ได้อธิบายแค่พยักหน้าเช้าวันถัดมาในกลุ่มไลน์หมู่บ้านมีคลิปสั้นๆถูกส่งเข้ามาเป็นคลิปเด็กคนหนึ่งถือไม้กวาดพูดทำเสียงเลียนแบบบางเรื่องถ้ากวาดแรงเกินมันจะฟุ้งเสียงหัวเราะตามมาเต็มแชทไอ้ทศดูคลิปนั้นเมื่อก่อนเขาอาจโกรธอาจรีบอธิบายอาจโพสต์แก้ตัว
แต่วันนี้เขาส่งสติกเกอร์รูปไม้กวาดกลับไป แล้วพิมพ์สั้นๆว่า จริงครับ อย่างขบขัน ไม่มีใครล้อเขาอีก เพราะคนที่ยอมรับตัวเองได้ ไม่เหลือมุมให้ใครเย้า ลมเช้าพัดธงราวปลิวอีกครั้ง ไอ้ทศยืนมองหมู่บ้านที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แต่เขาเปลี่ยน เขายังคิดเร็วได้ ยังพูดเก่งได้ ยังฝันอยากพัฒนาได้ แต่ตอนนี้เขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกคำตอบต้องพูดก่อนใคร และไม่ใช่ทุกเวทีต้องมีชื่อเขาอยู่กลางไฟ บางครั้ง คนที่เติบโตที่สุด คือคนที่ยอมก้าวออกจากสปอตไลท์ โดยไม่ต้องมีใครบอกให้ทำ